สวัสดีค่ะวันนี้นะคะหญิงก็จะต้องแต่งหน้าเป็นตัวการ์ตูนดิสนีย์อีกแล้วนั่นก็คือมินนี่เมาส์ตัวแรกมินนี่เมาส์แต่บอกก่อนแต่งเป็น2ตัวนะจ๊ะขั้นตอนแรกนะคะหญิงก็ลงตัวนี้เลย Estee Lauder Double Wear Stay in Place Makeup นะคะ SPF 10 PA บวกนะคะตัวนี้บางเบาปกปิดดีเลยค่ะตามมาด้วยเคที่ดอนะคะหญิงใช้สีขาวลงตรงสันจมูกหน้าผากโหนกคิ้วนะคะใช้สีน้ำตาลทำกรอบหน้านะคะแล้วก็บริเวณล่างโหนกแก้มนะคะหน้าผากแล้วก็ข้างจมูกนะคะให้ดูมีดั้งขึ้นมาก็ประมาณนี้นะคะเน้นให้โครงหน้าชัดนิดนึงและนี่นะคะพาเลตอายแชโดว์ของหญิงนะคะ Beauty Glasses นะคะ 4-in-1 Color มีถึง60สีเลยค่ะหญิงเอามาทาคิ้วหญิงใช้สีน้ำตาลในพาเลตนะคะเป็นดูแล้วว่าเป็นสีน้ำตาลเข้มสุดนะคะตามมาด้วยสีขาวนะคะบริเวณหัวตานะคะทั้งเปลือกตาบนแล้วก็ขอบตาล่างแล้วก็ใช้สีแดงนะคะทาตั้งแต่กึ่งกลางตาจนถึงหางตานะคะตั้งแต่เปลือกตาบนแล้วก็ขอบตาล่างด้วยแต่ขอบตาล่างอาจจะเปลี่ยนเป็นภูกันเล็กนิดนึงนะคะเน้นไปปลายนะคะเน้นกลางถึงปลายหางตาเลยนะคะให้มันแหลมๆนิดนึงก็จะได้ประมาณนี้นะคะตามมาด้วยอายไลเนอร์ BSC Lock It Fit Perfect นะคะหญิงเขียนแบบว่าให้หางตาดูแหลมๆนะคะแล้วก็แอบเขียนขนตาล่างด้วยนะคะแล้วก็ปัดแก้มเบาๆด้วยซุปเปอร์มัมนะคะเติมริมฝีปากของเราให้มีสีสันด้วย EG Lift นะคะตัวนี้แบบว่าดีมากเลยนะคะรู้สึกว่ามีแบบว่าเคลือบไม่แห้งไม่แตกเลยค่ะริมฝีปากรู้สึกว่าเงางามนะคะแล้วก็ไม่เป็นร่องด้วยชอบมากเลยค่ะ EG Lift หญิงปัดมัสคาร่าด้วย Maybelline Volume Extend Turbo Boost นะคะตัวนี้นะคะสีดำดีนะคะแล้วก็ปัดขนตาเด้งมากเลยนะคะก็ต้องปัดขนตาเยอะๆให้ดูตาหวานๆให้สมกับเป็นมินิเมาส์นะคะค่ะได้เวลาแปลงร่างเป็นมินิเมาส์นะคะก็จะประมาณนี้นะคะนี่คือมินนี่เมาส์แต่เรายังไม่จบเรายังมีอีกหนึ่งตัวนะคะนั่นก็คือเดซี่ดาร์คค่ะเดซี่ดาร์คนี่หญิงใช้บิวตี้กาเซ่พาเลตเดิมนะคะแต่ว่าใช้สีฟ้าอ่อนนะมาทาบริเวณที่เป็นสีแดงเดิมของเราจะเห็นว่าพอทาไปแล้วนะคะมันจะออกสีม่วงๆเนอะเป็นการผสมสีแดงเดิมกับสีฟ้าแล้วก็ทาตรงขอบตาล่างด้วยนะคะอันนี้ใช้สีม่วงแล้วสีม่วงเนทาขอบตาล่างต่อจากสีฟ้าที่เราเมื่อกี้เราปัดไว้แล้วก็ขอกรีดตาด้วยซีมาดูอายไลเนอร์นะคะสีฟ้านะคะกรีดเหนือสีดำที่เรากรีด BSC นะคะแล้วก็ให้หางตายาวๆไปนะคะบริเวณขอบตาบนนะคะแล้วเราก็มาเติมหางตานะคะตรงขอบตาล่างด้วยสีเหลืองนะคะให้มันดูสีเหลืองๆสีสวยเลยตามมาด้วยสีปากนะคะแต่งแต้มสีเหลืองด้วย Beauty Gazette นะคะให้ดูเหลืองๆเหมือนปากของ Daisy Duck นะคะก็เราก็ทาทับลิปสติกของ EG Lip ไปนะคะมันก็จะออกแบบว่าเหลืองๆส้มๆประมาณนี้นะคะไม่ได้แบบเหลืองมากตามมาด้วยอายไลเนอร์ซีมาดูสีเหลืองนะคะสีเดียวกับเมื่อกี้ที่เราทาหางตาเลยเราเอามาเขียนแบบว่าขอบปากตามมุมๆของริมฝีปากนะคะให้ดูเหมือนแบบเป็นริมฝีปากการ์ตูนนิดนึงและนี่ค่ะเราก็เป็นดีซี่ดาร์กเต็มตัวแล้วนะคะก็จะประมาณนี้นะคะก็ตาสีฟ้าๆม่วงๆเหมือนเปล่าล่ะ